สวัสดีครับพบผมณัฐเกียรติ ขุนแก้วนะครับวันนี้ก็จะมาสอนในการทำตัวอักษร Cyber Monday ประมาณนี้นะครับนี่คือตัวอย่างในการทำวันนี้นะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วจะไปเริ่มทำมาเลยนะครับให้เราทำการสร้างโปรเจกต์มาใหม่1โปรเจกต์นะครับเป็นขนาด 1,000 คูณ 1,000 พิกเซลนะฮะเริ่มแรกผมจะทำการเซตแบ็กกราวด์ก่อนนะครับให้เราดับเบิลคลิกที่ Layer Background ตัวนี้นะครับแล้วก็เลือกเป็น Gradient Overlay ทำการเลือกสีนะครับถ้าเกิดจะเอาสีเหมือนตัวอย่างนะครับก็คือเป็นโค้ดสีตามนี้เลยนะครับให้เราพิมพ์อันนี้คือโค้ดสีนะครับ 003E61 ลองพิมพ์ดูครับ 003E61 อีกอันหนึ่งก็เป็น 00244F นะครับจะเห็นได้ว่าของผมเนี่ยจะเป็นแบบการไล่เฉดสีแบบลีเนียร์นะครับก็คือการไล่เฉดสีแบบเป็นเส้นตรงนะครับให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับจากลีเนียร์เป็นเรเดียลนะครับจะเป็นการไล่เฉดสีแบบวงกลมนะครับจากตรงกลางภาพออกไปด้านนอกนะครับโอเคแบ็กกราวด์ก็ประมาณนี้นะครับเป็นชื่อสักหน่อย BG background นะครับต่อมาเราให้ทำการสร้างฟรอนต์ขึ้นมา1ชุดนะครับมาผมกดตัว T นะครับ Cyber Mondayทำการปรับฟอนต์ให้อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับอันแรกนะครับปรับเป็นสีดำนะครับแล้วก็ทำการกด Ctrl J นะครับคัดลอกมาอีก2เลเยอร์นะครับอันนี้จะเป็นฟ้าเข้มสีเข้มสีอ่อนแล้วก็สีดำนะครับทำการปิดเลเยอร์ที่เหลือนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนอันที่2ก่อนนะครับให้เป็นสีอ่อนนะครับก็คือสีนี้นะครับสี3นี้นะครับสี3 EFF 6โอเคต่อมาสีเข้มปรับเป็น 1B 6E 92นะครับอันนี้คือโค้ดสีนะครับโอเคต่อมานะครับจะเป็นการตัดให้เป็นร่องนะครับตัดเป็นร่องอย่างนี้นะครับให้เราเลือกทำการเลือกที่เลเยอร์สีเข้มนะครับแล้วก็กด add layer mark ตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการกดเครื่องมือที่เป็นตัว M นะครับตัว M นะครับหรือว่าตัวนี้นะครับเลือกเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ rectangular นะครับแล้วก็ทำการเลือกตัดมันนะครับในส่วนของ add layer mark นะถ้าเกิดเป็นสีดำนะครับจะเป็นการลบข้อความนะครับลบสัดส่วนนะครับถ้าเกิดสีขาวจะเป็นการเรียกคืนกลับมานะครับลองสีดำดูนะครับแล้วก็กดตัว B แล้วก็ลองลบดูนะครับเห็นไหมฮะสีดำจะเป็นการลบออกไปนะครับสีขาวจะเป็นการเพิ่มเข้ามานะครับอันนี้ก็ลบออกไปนะครับแล้วเรากดตัว M กด Ctrl D นะครับ Ctrl D เป็นการยกเลิกกดตัว M อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการลบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดตัว B นะครับลบCtrl D แล้วก็ทำอย่างนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับผมว่ามองผมใหญ่ไปนะโอเคชุดบนประมาณนี้ชุดล่างต่อนะครับกดตัว M กดตัว B ลบอันนี้ผมจะไปเร็วนิดนึงนะครับโอเคนะครับเมื่อเราได้การตัดร่องข้อความอย่างนี้มาแล้วนะครับต่อมาอาจจะเห็นได้ว่ามันจะมีการไล่เฉดสีจากสีอ่อนนะครับไปสีเข้มใช่ไหมฮะฝั่งซ้ายจะอ่อนฝั่งขวาจะเข้มนะครับให้ทำการเลือกที่ add layer mark ที่เดิมนะครับแล้วก็ทำการกดตัว B blood นะครับตัว B ตัวนี้นะฮะแล้วก็คลิกขวานะครับปรับไซส์เป็น 1,000 พิกเซลนะครับแล้วก็เลือกหัวเป็นหัวมนนะครับหรือว่าหัวราวหัวซอฟพวกนี้นะครับต่อมานะครับให้ทำการลองลบไล่ไปดูทีนิดหนึ่งนะครับอย่างนี้นะครับคลิกไป1 ครั้งเห็นไหมฮะ
ความอ่อนมันจะดรอปลงนะครับก็คือเป็นการลบแบบหัวบนนั่นเองนะครับถ้าเกิดเราไม่พอใจนะครับก็กด Ctrl Z กลับมาได้นะครับแล้วลองลบดูเรื่อยๆดูนะครับจนกว่าเราจะพอใจนะครับประมาณนี้พอนะครับไม่ต้องลบเยอะนะครับประมาณนี้ก็สวยแล้วนะครับแล้วก็กดตัว V นะครับกลับมาเมาส์นะครับตอนนี้เนี่ยจะเหลือในส่วนของเงานะครับแบ็กกราวด์สีดำนะครับให้เราเลือกเลเยอร์สีดำที่เราสร้างตอนแรกนะครับแล้วก็กดลูกศรลง10ครั้งลูกศรขวา10ครั้งนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ลูกศรขวา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในการทำในส่วนของตัวอักษรเสร็จสิ้นแล้วนะครับต่อมาจะมีในส่วนของ Object เพิ่มเติมนะครับจะเป็นสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับผมก็จะทำการสร้างเลเยอร์ใหม่มาอีก1เลเยอร์แล้วก็ทำการเป็นชุดสีชุดนี้นะครับ b 81070นะครับ Object ตัวนี้นะครับ b สีนี้นะครับโอเคไปแล้วก็ทำการกดตัว G นะครับเป็นถังสีนะครับถังสีแล้วก็วางไปครับอย่างนี้ต่อมาผมจะเลือกตัว L นะครับเครื่องมือนี้นะครับตัว L อันที่2นะจะเป็นการตัดเส้นตรงแบบอิสระนะครับก็จะประมาณ3เหลี่ยมขึ้นมานะครับประมาณเอานะครับให้มันครบรูปอย่างนี้นะครับพอมันครบรูปนะครับให้เรากด Ctrl J นะครับ1ครั้งปุ๊บมันก็จะตัด3เหลี่ยมออกมานะครับแล้วก็ทำการลบเลเยอร์ที่เราสร้างสีม่วงนี้ออกมาไปเลยนะลบทิ้งไปพอได้3เหลี่ยมอันแรกมาเนี่ยให้เรากด Ctrl J อีก1ครั้งนะครับแล้วก็การกด Ctrl T นะครับแล้วก็หมุนมันอย่างนี้นะครับแล้วก็ลองเลื่อนปรับแต่งดูนะครับลองหมุนขยายลบดูนะครับอย่างนี้นะครับพอได้มุมนะครับให้เรากดชุดสีชุดนี้นะครับ922 78F โอเคแล้วก็เลือกที่เลเยอร์บนนะครับกดตัว G นะครับเป็นถังสีนะฮะแล้วก็วางมาที่เลเยอร์นี้นะครับเป็นสีม่วงอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เสร็จสิ้นประมาณนี้นะครับในการทำชุดตัวอักษรนะครับอันนี้เอาไปประยุกต์ในการทำโปสเตอร์ได้นะครับผมคิดว่านะครับเพราะมันค่อนข้างจะสวยนะผมเอาแบบมาจากโปสเตอร์นะครับอันนี้โอเคนะถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ